โมเดลอันสุดท้ายนะครับก็จะพูดถึงโมเดลของผู้ล่าแล้วก็เหยื่อนะครับผู้ล่าก็คือเป็น predator นะครับเหยื่อก็คือ prey นะครับซึ่งโมเดลลักษณะแบบนี้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นกระต่ายกับหมาป่านะครับหรือว่าเป็นปลากับปลาฉลามนะครับแบคทีเรียกับอะมีบานั่นเองนะฮะโดยที่สมมุติให้เนี่ยครับว่าเหยื่อเนี่ยมีอาหารเพียงพอที่จะประทังชีวิตได้นะครับอย่างเช่นหาอาหารจากธรรมชาติเป็นต้นนะครับแล้วก็ผู้ล่าเนี่ยนะฮะจะต้องกินเหยื่อเพื่อมีชีวิตอยู่นะครับทีนี้เราลองมาดูกรณีที่เป็นแบบ extreme case ดูก่อนนะครับให้ฟังก์ชัน r นะครับเป็นฟังก์ชันที่บ่งบอกจำนวนของเหยื่อนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ฟังก์ชัน w เป็นฟังก์ชันของผู้ล่านะครับกรณีแรกครับถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ล่าอยู่เลยนะฮะก็คือไม่มีใครมากินเหยื่อเลยเหยื่อก็จะหาอาหารในธรรมชาติแล้วก็เจริญเติบโตเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับการเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มตามธรรมชาตินั่นเองนะฮะก็จะได้ว่า dr by dt นะครับจะเท่ากับ kr นั่นเองนะฮะก็เป็นการเพิ่มจำนวนตามธรรมชาตินะครับโดยที่ค่า k มีค่ามากกว่า0นะฮะและก็ในอีกเคสหนึ่งนะครับก็คือถ้าไม่มีเหยื่อเหลืออยู่เลยนะครับมีแต่ผู้ล่าผู้ล่าก็คือจะไม่มีอาหารนั่นเองนะครับพอผู้ล่าไม่มีอาหารผู้ล่าก็จะค่อยๆลดลงตามธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับก็คือ dw by dt นะครับจะเท่ากับลบ r คูณ w นะครับโดยที่ r เป็นบวกนะครับก็สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัว w ตรงนี้มันเป็นลบนะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นการลดลงตามธรรมชาตินั่นเองนะครับสองกรณีนี้เป็น2กรณีที่กรณีหนึ่งก็คือไม่มีผู้ล่าอีกกรณีหนึ่งก็คือไม่มีเหยื่อนะครับถ้าไม่มีผู้ล่าเหยื่อก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าไม่มีเหยื่อผู้ล่าก็จะลดลงนะครับทีนี้เราเลยลองมาดูกรณีที่มีทั้งเหยื่อแล้วก็ทั้งผู้ล่ากันนะครับโดยที่เราจะสมมติเพิ่มเติมครับก็คือว่าสาเหตุการตายหลักของเหยื่อนะครับเกิดจากการที่ถูกล่านั่นเองนะครับและก็อัตราการเกิดของผู้ล่าเนี่ยนะครับจะขึ้นอยู่กับอาหารที่สามารถหาได้นะครับก็คือเหยื่อนั่นเองนะครับแล้วก็อัตราการเจอกันนะครับสำหรับผู้ล่าแล้วก็เหยื่อเนี่ยนะครับจะแปรผันตรงกับจำนวนของประชากรของทั้ง2อันนะครับก็คือถ้าผู้ล่าเยอะก็จะเจอเหยื่อบ่อยนะครับหรือว่าถ้าเหยื่อเยอะก็จะเจอผู้ล่าบ่อยลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจากของเดิมเนี่ยนะฮะเรามีว่า dr by dt เนี่ยนะครับจะเท่ากับ rk สำหรับในกรณีที่ถ้าไม่มีผู้ล่าเลยนะครับก็คือยังไม่มีพจน์นี้อยู่แต่ทีนี้พอมีผู้ล่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอัตราการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลให้จำนวนของเหยื่อลดลงนะครับก็คือเหยื่อถูกกินนะครับทีนี้การถูกกินของเหยื่อก็ขึ้นอยู่กับการพบกันระหว่างเหยื่อกับตัวผู้ล่านั่นเองนะฮะดังนั้นอันนี้คือการเกิดอัตราการเพิ่มจำนวนของเหยื่อนะครับอันนี้คืออัตราการลดลงของเหยื่อนะฮะดังนั้นเราก็เลยได้สมการเชิงอนุพันธ์ออกมากลายเป็น dr by dt นะครับเท่ากับ kr ซึ่งคือเป็นอัตราการเพิ่มของเหยื่อนะครับลบกับ a คูณอยู่กับ rw อย่างที่บอกครับว่า rw เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับว่าจำนวนการพบกันของเหยื่อกับผู้ล่านะครับทีนี้ถามว่าเวลามันพบกันเนี่ยอัตราการเสียชีวิตของเหยื่อเนี่ยนะครับมันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็คือเป็นสัดส่วนเท่ากับ a นั่นเองนะฮะดังนั้นเราก็เลยได้สมการเชิงอนุพันธ์ตัวนี้ออกมานะครับทีนี้สำหรับผู้ล่านะครับเราได้ dw by dt นะครับเท่ากับลบ rw มาแล้วนะครับอันนี้คือเป็นอัตราการลดลงของผู้ล่านะครับแล้วการเพิ่มจำนวนของผู้ล่าเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาสามารถล่าเหยื่อได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าการพบกันเนี่ยก็คือเป็น rw นะครับแล้วก็อัตราการล่าเหยื่อได้นะครับเป็น b นะครับดังนั้นอันนี้คืออัตราการเสียชีวิตนะครับของผู้ล่าบวกกับอัตราการเพิ่มจำนวนของผู้ล่านะครับโดยที่ k a r แล้วก็ b ตรงนี้เป็นค่าคงที่บวกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการเชิงอนุพันธ์2สมการนะครับเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ของผู้ล่าแล้วก็ของเหยื่อนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับเขาบอกว่าสมมุติให้ประชากรของกระต่ายแล้วก็หมาป่านะครับสามารถอธิบายได้ด้วยสมการผู้ล่าแล้วก็เหยื่อนะครับซึ่งเรียกว่าเป็น
วอดก้าแล้วก็โวลเทล่านะครับ equation นะครับโดยที่เขากำหนดให้ค่า k เล็กแล้วก็ค่า a ค่า r แล้วก็ค่า b ตามนี้นะครับเวลาหน่วยเป็นเดือนนะครับเขาบอกว่าให้หาครับว่าที่จุด equilibrium เนี่ยนะฮะจำนวนของผู้ล่าแล้วก็เหยื่อเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้คือคำถามอันแรกคำถามอันที่2นะครับเขาถามว่าให้เราเขียน dw by dr ซิว่าออกมามันหน้าตาแบบไหนนะฮะแล้วก็ข้อ3นะครับถ้าเกิดว่าณจุดหนึ่งนะครับมันมีกระต่ายเท่ากับ 1,000 ตัวแล้วก็หมาป่า40ตัวให้เราลองเขียนเคอร์ฟระหว่างจำนวนของกระต่ายกับจำนวนหมาป่าซิว่ามันจะเป็นกราฟลักษณะแบบไหนนะฮะแล้วก็ให้เราลองวาดกราฟระหว่างปริมาณกระต่ายกับปริมาณของหมาป่าที่ขึ้นอยู่กับเวลานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันนะครับข้อแรกนะครับก็คือให้หาว่าที่จุดสมดุลเนี่ยนะครับมีจำนวนกระต่ายกับจำนวนหมาป่าเท่าไหร่นะฮะเราก็เอาค่า k a r b ที่โจทย์ให้มานะครับแทนค่าลงไปในสมการเชิงอนุพันธ์นะครับทำให้เราได้สมการเชิงอนุพันธ์2ตัวที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับจุดที่มันเป็นจุดสมดุลนะครับก็คือจุดที่อัตราการเปลี่ยนแปลงของผู้ล่าแล้วก็ผู้ถูกล่านะครับก็คือเหยื่อนั่นเองนะครับเท่ากับ0นะฮะดังนั้นผมก็เลยให้ r พรามกับ w พรามนะครับเท่ากับ0ก็เซตตัวนี้ให้เป็น0กับตัวนี้ให้เป็น0นะฮะดังนั้นผมก็เลยได้ระบบสมการ2ตัวออกมาตามนี้นะครับผมก็ทำการดึงตัวร่วมครับดึง r ตัวร่วมออกมาก็ได้อันนี้ออกมานะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือดึง w เป็นตัวร่วมออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า r เท่ากับ0นะครับผมก็เลยจะได้ว่า w ก็ต้องเท่ากับ0ด้วยนะครับซึ่ง make sense นะครับก็คือถ้าไม่มีเหยื่อก็จะไม่มีผู้ล่าถ้าไม่มีผู้ล่าก็ต้องไม่มีเหยื่อนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับในระบบอันนี้นะครับก็คือถ้าก้อนนี้เท่ากับ0เราก็จะสามารถแก้สมการออกมาได้ครับว่า w เนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ80นะฮะแล้วก็ถ้าก้อนนี้เท่ากับ0นะครับเราก็จะแก้สมการออกมาได้ว่า r จะเท่ากับ 1,000 นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอีกจุดสมดุลหนึ่งนะครับก็คือมีผู้ล่าเท่ากับ80ตัวนะครับแล้วก็มีเหยื่อทั้งหมด 1,000 ตัวสำหรับในกรณีนี้เนี่ยฮะก็คือว่าเหมือนกับว่าจำนวนเหยื่อกับจำนวนผู้ล่าเนี่ยมันจะพอดีกันพอเหยื่อตายปุ๊บเหยื่อก็สร้างเหมือนกับก็ทำการเพิ่มประชากรนะครับแล้วก็ทำให้เหมือนกับประชากรมันคงที่อยู่ตลอดเวลานะครับส่วนไอ้เจ้าผู้ล่าเองก็ลักษณะเดียวกันครับก็อาจจะมีการตายเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สามารถหาเหยื่อจับมาเพื่อเพิ่มจำนวนประชากรได้นะครับจำนวนตัวเลขก็จะเหมือนกับเป็นจุดสมดุลนะครับที่จะทำให้ตัวเลขระหว่างเหยื่อกับผู้ล่าคงที่อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถัดมานะครับก็ให้หา dw by dr นะครับซึ่งเรามีdw by dt นะครับแล้วก็เรามี dr by dt เราก็เอาฟังก์ชัน2ตัวนี้ครับมาหารกันซึ่งทำให้เราได้ dw by dr ออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีสมการเชิงอนุพันธ์ตัวใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ล่ากับเหยื่อโดยตรงนะครับต่อมาครับคำถามถัดมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีจำนวนกระต่ายนะครับเท่ากับ 1,000 ตัวอันนี้ก็คือเป็นจำนวนเหยื่อนั่นเองนะครับแล้วก็มีหมาป่าเท่ากับ40ตัวให้วาดเส้นโค้งนะครับเพื่อที่จะอธิบายจำนวนประชากรของสิ่งมีชีวิตทั้ง2อันนี้นะฮะผมก็เลยเริ่มจากผลลัพธ์ของข้อเมื่อกี้ครับ dw by dr เสร็จแล้วผมก็เตรียมที่จะแก้สมการเชิงอนุพันธ์ครับเพื่อที่จะหาว่า w กับ r เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะฮะดังนั้นผมก็ทำการดึง w ตรงนี้นะครับที่เป็นตัวร่วมออกมาดังนั้นด้านบนของผมนะครับก็จะกลายเป็น w คูณอยู่กับลบ 0.02 บวกกับ 0.00002r นะครับหารด้วย r คูณอยู่กับ 0.08 นะครับลบกับ 0.001 w นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเรากรุ๊ปตัวนี้เข้าด้วยกันครับตรงนี้เป็นกองของ w แล้วก็เจ้าตรงนี้เป็นกองกลุ่มก้อนของตัวแปร r นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำการไขว้กันไปนะครับเอา w ไปกองไว้กับ dw นะครับก็จะได้พจน์นี้ออกมานะครับแล้วก็เอาก้อนตรงนี้นะครับเก็บไว้เหมือนเดิมแล้วก็เอา dr ย้ายขึ้นมานะครับเส
ซึ่งเราก็จะได้ก้อนตรงนี้ออกมานะครับซึ่งทั้ง2ฝั่งก็จะแยกข้างเรียบร้อยแล้วนะครับทางซ้ายเป็นของตัวแปร W ทางขวาเป็นของตัวแปร R เสร็จแล้วเราก็ทำการอินทิเกรตทั้ง2ข้างนะครับทำให้เราได้ความสัมพันธ์ระหว่าง W กับ R มาเรียบร้อยนะฮะแต่ทีนี้ครับในความสัมพันธ์อันนี้แน่นอนครับการอินทิเกรตมันจะติดค่าคงที่แน่ๆนะครับก็คือเป็นค่าคงที่ c ในการหาค่าคงที่ c ตรงนี้นะครับก็คือเราใช้เงื่อนไขที่เขาให้มาครับบอกว่าถ้าเกิดว่า R เนี่ยเท่ากับ 1,000 นะครับ W จะเท่ากับ 40 นะครับดังนั้นเราก็แทนค่า 40 ลงไปที่ W นะครับแล้วก็แทนค่า 1,000 ลงไปที่ R นะครับทำให้เราสามารถแก้สมการหาค่า C ออกมาได้นะครับซึ่งค่า C เนี่ยจะมีค่าประมาณ 0.3732 นะครับประมาณนี้ทีนี้พอเราได้ค่า C ออกมาปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับมาวาดกราฟกันนะครับซึ่งผมจะใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยในการวาดกราฟนะครับก็จากความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับผมใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการวาดกราฟผมก็จะได้กราฟเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งแกนนอนตรงนี้นะครับก็คือเป็นจำนวนของเหยื่อนะครับซึ่งตัวแปรที่เราใช้นะครับก็คือเป็นตัว r นั่นเองนะครับแล้วก็แกนตั้งนะครับก็เป็นจำนวนของผู้ล่านะครับก็คือเป็นตัวแปร w นะฮะทีนี้ถ้าเราอยากรู้ครับว่าจำนวนเนี่ยมันวิ่งไปแบบไหนคือโจทย์ให้มาครับว่ามีผู้ล่าเท่ากับ40เหยื่อเท่ากับ 1,000 ดังนั้นจุดสตาร์ทเนี่ยมันคือจุดตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็เราอยากจะรู้ว่ามันวิ่งไปแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามันวิ่งมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาแทนค่ากันครับจากความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้มานะครับเขาบอกว่า dr by dt เนี่ยนะครับเท่ากับ 0.08r ลบกับ 0.001 rw นะครับตอนนี้จุดตั้งต้นของเราก็คือที่ r เท่ากับ 1,000 แล้วก็ w เท่ากับ 40 นะครับดังนั้นผมก็แทนค่าไปครับที่ r เท่ากับ 1,000 แล้วก็ w เท่ากับ 40 ก็ทำการคิดเลขนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น80ลบกับ40ซึ่งก็คือเท่ากับ40นั่นเองนะครับดังนั้นณจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ dr by dt เท่ากับ40นั่นหมายความว่าตัว r มันกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ r กำลังเพิ่มขึ้นแสดงว่าจากจุดตรงนี้มันก็ต้องวิ่งไปทางขวามือถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นทิศทางการเพิ่มจำนวนนะครับก็คือจะเพิ่มไปตามลูกศรตามนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะครับค่าของ r นะครับจะวิ่งจาก 1,000 ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเกือบจะ 3,000 แล้วก็หลังจากนั้นก็จะตกลงมานะครับถึง1,000 อีกรอบนึงนะครับแต่ตกลงมาจนประมาณถึง200-300นะครับแล้วก็กลับมาอีก 1,000 นะครับแล้วก็จะวิ่งมาอีกเกือบ 3,000 นะครับแล้วก็ตกลงมาวนแบบนี้ครับไปเรื่อยๆอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของเจ้ากระต่ายนะครับจำนวนของกระต่ายทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงของ W บ้างนะครับเหมือนเดิมครับเขาเริ่มจากจุดที่กากบาทอยู่นะครับซึ่งณจุดตรงนี้เนี่ยนะฮะจำนวนของหมาป่านะครับมีเท่ากับ40เสร็จแล้วมันก็วิ่งไปทางนี้การวิ่งไปทางนี้ก็คือมันค่อยๆเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะจำนวนของหมาป่าค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจนถึงเกือบจะ140แล้วก็ตกลงมาเรื่อยๆจนกลับมาที่40อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเข้าลูปเพิ่มไปจน140แล้วก็ตกลงนะฮะเพราะฉะนั้นจำนวนหมาป่าก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในวงกลมลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราเอาข้อมูลตรงนี้นะครับมาพลอตเป็นกราฟระหว่างจำนวนหมาป่ากับเวลาแล้วก็จำนวนกระต่ายกับเวลานะครับซึ่งตามที่เราพูดเมื่อกี้นะครับก็คือว่าจำนวนของกระต่ายเนี่ยมันสตาร์ทที่ 1,000 มันวิ่งไปจนเกือบจะ 3,000 นะครับแล้วมันก็ตกลงมาประมาณ 200-300 นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจำนวนของหมาป่าก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับมันสตาร์ทที่ 40แล้วมันก็ทำการเพิ่มจำนวนไปครับจนเกือบจะ140แล้วก็หลังจาก140ปุ๊บมันก็ลดจำนวนลงกลับมาที่40อีกครั้งแล้วก็ขึ้นมาที่140ลดจำนวนเพิ่มจำนวนลดจำนวนเพิ่มจำนวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็จะได้ฟังก์ชันนะครับของจำนวนผู้ล่ากับจำนวนเหยื่อที่ขึ้นอยู่กับเวลาตามนี้นะครับ